บางทีมีใครเก่งกว่ากันไหมโยมอุบาสิกาเรานั่งสมาธิเนี่ยมีใครเก่งไหมไม่มีสักคนเป็นอะไรเห็นไม่ใช่มันเป็นอะไรไม่อยากให้มันเห็นไม่อยากจะใส่มันเกิดมันจะตามมันเกิดไม่อยากจะใส่ในสิ่งนั้นมันสงบอยู่ด้วยสักชั่วโมงหนึ่งก็รู้เรื่องเท่านั้นแหละนั่งสมาธิพยายามทำบ่อยๆทำเรื่อยๆไม่รู้ว่านานก็ทำแต่น้อยก็ทำคือถ้าเราทำจิตมันสงบนิดเดียวมันมีกำลังหลายการปวดการเหน็ดมันก็หายไปเพราะมันทำงานยังผู้ชายมีไหมบางทีอยากจะไปแบบเอาบางทีสักพักหนึ่งจะตัวฝึกสมาธิให้คนนั้นไม่ต้องทำอะไรทุกคนเนี่ยเป็นทำสมาธิอะไรนั่นแหละมันไปวัดกันมันเป็นหอมเลยบอกอะไรตามบ้านเขาฝึกกันวิชาวัดบ้านครับก็ฝึกนี้นะมีวัดแทนฝึกส่วนมากฝึกไปแก่นั่นฝึกใจก็ไม่มีนะไม่มีอยู่บ้านเคยนั่งไหมเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยต้องฝึกเนี่ยอยู่บ้านมันดีฝึกนั่งฝึกบ่อยๆฝึกเรื่อยๆฝึกหัดการฝึกที่น้อยมันถึงกับมันปล่อยวางของมันเพื่อมีจิตอันโศกเศร้าเป็นจิตที่สะอาดคืออยู่โดยความรู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรมาปะปนกันถึงว่าเมื่อจะลืมตาอยู่เรื่องสงบก็เพราะเรารู้มันอยู่เรื่องไม่รู้มันอยู่ทีนี้ถ้าเรารู้ตามความจริงสิ่งนั้นแล้วก็เรียกว่าการปฏิบัติมันรวมอยู่ที่จิตใจของเราเลยสังรวมมันสังรวมอยู่เนี่ยแล้วก็การทุ่งชีวิตพิจารณาเรื่องการภาวนาเราก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้จิตนี้มันไม่ทิ้งมันอย่างเราต้องการภาวนาทำสมาธิเราฝึกใหม่ๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้นั่งสมาธิวันนี้ไม่เรียนไปตรงเสียใจเนี่ยมันเป็นตัวอย่างนั้นเป็นตัวอย่างอันนั้นกำลังของสมถะเป็นอย่างนั้นไอ้ความเป็นจริงว่าถ้าว่าเรามีปัญญาแล้วเมื่อไรที่ไม่ได้ภาวนานั้นไม่มีนี่บางคนเราเลยแม่ฉันปีนี้ป่วยกับทั้งปีเลยไม่ได้ทำเพียรเลยเนี่ยเสียดายเหลือเกินอันนี้คือแสดงอาการออกมาที่คงโง่ของเราในความเป็นจริงทำไมมันป่วยเฉพาะขันธ์ทั้งหลายแบบนี้เห็นขันธ์ทั้งหลายที่ท่านจะเห็นชัดเมื่อมันเป็นขนาดไหนเรายิ่งเห็นชัดก็ไปกว่านั้นมันถึงจะถูกอันนี้ก็เลยว่าถ้าเราเป็นเช่นนั้นน่ะ
เมื่อพบความทุกข์มาเราทำเพียรไม่ได้ภาวนาไม่ได้อย่างนั้นคนนั้นน่ะถ้าพบความสุขอารมณ์สุขมาก็ภาวนาไม่ได้เหมือนกันมันง่าลืมในการในอารมณ์นั้นอันเดียวกันไม่ใช่อื่นไกลอันเดียวกันทั้งนั้นฉะนั้นต้องกำหนดว่าเมื่อไรที่เราไม่ภาวนาไม่มีเพราะว่าเรามีสติเป็นองค์สัมโพธิองค์ของเราอยู่แล้วองค์กัตถรูปเรามีอยู่พร้อมอยู่เสมออันนี้มีอยู่เสมอพร้อมอยู่เสมอเมื่อไรที่เราไม่ภาวนานั้นไม่มีการภาวนานั้นมันติดต่อมันเป็นวงกลมมันติดต่อสมัยก่อนเป็นการทำท่านอาจารย์มันภาวนาต้องให้เป็นวงกลมให้เป็นวงกลมแต่ก็พูดอย่างนั้นแหละคนไม่รู้เรื่องมันนะไอ้ความเป็นจริงมันเรื่องเป็นวงกลมก็คือมันติดต่อกันเสมออะไรมันติดต่อสติสัมปชัญญะของเรามันติดต่อเป็นวงกลมอย่างนี้ถ้ามันรู้อยู่อย่างนี้อะไรที่มันเกิดอารมณ์ขึ้นมันก็รู้จักอารมณ์ทุกอย่างทุกประการเท่านั้นเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอะไรเกิดขึ้นมาไอ้ความดีใจเกิดขึ้นมาแต่อาการมันเป็นอย่างนั้นเสียใจเกิดขึ้นมาอาการมันเป็นอย่างนั้นมันก็มีเท่านั้นเป็นวงกลมแต่ถ้าพูดถึงส่วนยาวมันจะยาวนะแต่เราพูดส่วนมันกลมติดต่อกันแล้วปัญญามันจะเกิดตรงไหนมันก็เกิดตรงที่มันกลมเนี่ยที่มันติดต่อกันอย่างรถก็เหมือนกันมันกลมขนาดเท่านี้กันถ้ามันวิ่งมาอยู่มันยาวไปถึงแค่ไหนนี่มันมันก็อันเดียวกันมันออกจากอันกลมนี่เองมันยาวนี่ออกจากอันกลมนี่อันนี้จะไอ้ความหยุดอยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ตัวที่เกิดปัญญามันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่คือหมายความว่าจิตที่เราจะต้องการภาวนาเราทุกอย่างเราจะมองดูมนุษย์มองดูคนมองดูต้นไม้มองดูเครือเขาเถาวัลย์ทุกประการนั้นมันคล้ายๆมันมีเรื่องธรรมชาติมันสอนเราทั้งนั้นไม่มีเสียเมื่อถึงไอ้การพิจารณามันวิพากษ์วิจารณ์ของมันอยู่อย่างนั้นน่ะมันเป็นของมันอยู่เราจะนั่งเราจะนอนเราจะเป็นอะไรมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นอาการพิจารณานั้นถ้าอาการพิจารณาจริงอยู่ในที่สงบอาการพิจารณาจริงๆเรานั่งสมาธิเข้าสงบปุ๊บเมื่อความสงบนั้นมันมีแล้วจิตมันจะถอนออกมาอยู่ระดับอารมณ์แล้วมันจะเกิดภาวนาเกิดการพิจารณาอยู่ในที่มันสงบเหมือนไก่เหมือนไก่ที่เขาขังอยู่ในกรงมันถึงแม้ว่ามันเดินอยู่ในเวลานั้นมันก็เดินอยู่ในกรงของมันถึงแม้ว่ามันยืนมันก็ยืนในกรงของมันไม่เอาไปนอกกรงของมันเรื่องภาวนาเรานี่ก็เรื่องนั้นเราไม่ได้ปรุงแต่งมันตรงนั้นมันเป็นเองของมันเมื่อจิตสงบมันน้อมเข้าไปเท่านั้นเมื่อถึงวาระจะถอยมาอารมณ์ต่างๆมันพบจิตใจนี้ถ้าไม่มีอารมณ์ไม่มีเหตุเนี่ยปัญญาเกิดไม่ได้อย่างตัวสมาธิทำเราเนี่ยเมื่อเราทำถึงที่สุดมันก็ไม่สงบอยู่เฉยๆมันต้องถอนออกมาคือมันตรงนี้มันเรื่องมันอยู่ตรงนี้เราผ่านเรื่องมาถึงตรงนี้ก็หมดเรื่องหมดเรื่องในขณะนั้นไม่ใช่บรรลุกิเลสนะมันหมดเรื่องมันอยู่ตรงนี้มันผ่านกันมาด้วยกำลังมันมาถึงตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันหมดเรื่องมันมีความสุขมีความสงบเฉยๆพอถึงขณะหนึ่งไอ้จิตอันนี้น่ะมันจะย้อนไปตรงนี้พบเรื่องเลยตรงนี้เป็นตรงที่ให้เกิดวิปัสสนามันมีเรื่องใช่ไปที่เหตุไม่ใช่ตรงนี้ที่มันมานี่มันอยู่เฉยๆแล้วนี่เป็นที่อบรมบ่มเฉยๆตรงนี้ไม่มีปัญญาบ่มเฉยๆบ่มแล้วก็มันจะถอนตรงนั้นออกไปเป็นตรงนี้คือมันจะออกไปมันจะเข้ามา
ไอ้ที่เราจะทำมันไม่ต้องทำให้มันเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นเองของมันอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่เราทำหมดมันจะเป็นอย่างนี้ออกไปจะมีเข้ามาออกไปเข้ามาเข้าไปจะมีออกมาอันนี้ไม่มีเหนื่อยเลยการเป็นหมดเหนื่อยครับถ้าเป็นอย่างนั้นเข้ามาตรงนี้แล้วก็ออกมาบ่มแล้วก็ออกไปครอบพอถึงคนจะกลับมาบ่มตรงนี้ถึงออกไปครอบมันจะเป็นอย่างนี้ที่เรียกว่าอะไรตำราจะมาก็จำไม่ได้ที่ท่านเรียกว่าวัดสีวัดสีนี่นะอาจจะมาไม่เคยจะพูดอย่างนั้นไม่รู้จักวัดสีก็อาการคนนี้มันเป็นวัดสีเพราะว่าเข้าออกถ้าพูดไปตามโครงแล้วจะมาว่าจะว่ามันพลิกอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องออกตรงเข้ามันเปลี่ยนคือมันพลิกแบบนี้ก็เป็นหน้ามือก็เป็นอย่างนึงพลิกอย่างนี้ก็เป็นหลังมืออย่างนึงเข้ามาอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ออกไปก็เป็นอย่างนั้นมันอันเดียวกันสมมติคนไปหลงสมมติมันจะออกอย่างนี้มันจะเข้าอย่างนี้เนาะมันก็คล้ายๆกันแต่มันอาการมันเปลี่ยนเมื่อจิตมันมาเข้าสงบมันก็เปลี่ยนจากความหยาบเข้ามาเมื่อไปถึงละเอียดมันก็เปลี่ยนจากความหยาบเข้าไปอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ความเป็นจริงก็คือมันเปลี่ยนนั่นแหละตัวง่ายๆนะเราจะรู้จักว่ามันเปลี่ยนระบบของมันเปลี่ยนจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้เมื่อมันยังในที่มันอะไรจะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็ไปสืบสวนตรงนี้จะมาอบรมเพื่อบ่มให้มีกำลังกำลังจะออกมาดูตรงนี้มีใจอันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอามารวมที่ตรงนี้ถ้าเราหากว่าอาศัยอันนี้อันเดียวอันนี้มันไม่มีอะไรมันไม่มีปัญญามันไม่มีปัญญาอยู่ตรงนี้เข้าไปเข้ามาดูครั้งนี้ดูครั้งนี้ดูครั้งนี้ดูขนาดเป็นกำลังเป็นไว้พบเป็นกันในคันได้ก็ไปได้มั้งอันนี้เราไม่ต้องแกนนะตรงนี้ถ้ามันเปลี่ยนในตรงนี้เราไม่ต้องแกนมันแบบนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นอัตโนมัติของมันเป็นนี่แบบการพิจารณาเนี่ยขั้นแรกเราดึงมาเลยสัญญาของเราขั้นแรกนี่ดึงเข้ามากำหนดขึ้นมาเป็นสัญญาขณะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไม่ใช่ตัวตนเราเขาต้องพิจารณาให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนั้นกำหนดเป็นอย่างนั้นกำหนดอย่างมันเป็นอย่างนั้นตามสัญญาของเราสังเวชมาฝึกนะสงบด้วยใช่สงบถึงเมื่อว่าเมื่อเราจะพิจารณาอะไรเป็นต้นก็เอาที่มันสงบน่ะไปใช้ใช่ถ้าเกิดพิจารณาโดยที่จิตยังไม่สงบเป็นฟุ้งซ่านใช่เป็นสัญญาณถ้าเกิดเรายังบางทีหรือจิตไม่สงบทำอะไรก็ไม่สงบต้องท่องอาการ32ท่องไปจนรู้สึกจิตตัวเองได้อย่างนี้เรียกว่าเป็นไปฟุ้งซ่านมาก่อนแล้วก็มันหลบใจเป็นจินตนาการคิดอันนั้นมันความรู้สึกอยู่ข้างนอกแต่ก็มันเป็นประโยชน์เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันเป็นประโยชน์นะมันเป็นประโยชน์มันเป็นใบพจน์ส่งเสริมกันขึ้นมาเรื่อยๆใช่นั่นถึงเราทำอะไรยังไม่เปลี่ยนเราทำตรงๆแล้วกลับไปดูตรงนั้นก่อนดูที่มันอยู่ตรงนั้นไปดูขนาดแล้วกลับมาดูทำก็ยังกลับไปดูตรงนั้นอยู่ตรงนั้นจนมันเข้าใจในที่ตรงนั้นน่ะดูมาทำนั้นก็เหมือนนั้นเห็นนั้นก็เหมือนนี้เราก็เรียกว่าพอนี่ว่าการติดต่อกันพยายามอันนี้คือการจิตมันเป็นนั้นมันไม่สงบแล้วมันจะไปฟุ้งเรื่องอื่นก็ให้มันมาฟุ้งอยู่ในอาการใช่
อันตอนที่มันสงบไล่มันไปมันก็ไม่ไปแล้วหนีบอกไล่มันไปมันก็ไม่ไปแล้วเรื่องที่มันฟุ้งซ่านมันหมดเชื่อมันไอ้ที่เรื่องมันไม่หมดไม่อยากจะให้ไปมันก็ไปไม่อยากจะให้ไปมันก็ไปมันก็แปลกในเรื่องอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างไรก็ช่างมันเป็นทุกอย่างญาติโยมที่เรื่องทำกรรมฐานปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นขึ้นในทุกอย่างมันจะน้อยใจมันจะดีใจมันจะเสียใจมันจะรักมันจะเกลียดมันจะอะไรก็ช่างมันทุกอย่างให้มันเดินขึ้นเดินล่องจนถึงที่สุดนะขึ้นข้างบนมันสุดที่สุดทั้งนั้นลงมาข้างล่างมันสุดที่นี่ซะ3 เดือนของมันอย่าไปห้ามมันเลยอย่าไปห้ามมันเหลืออยู่ไม่ได้ตรงนั้นไอ้ตรงที่มันมีอยู่นั่นตรงต้องภาวนาหมดทุกอย่างแต่ครั้งแรกก็กลัวว่ามันจะไม่สนุกกลัวจะภาวนาไม่เป็นกลัวมันหลายเลยมันยิ่งเป็นทุกข์ใหญ่เราจะต้องเอามีแค่ที่ว่าเมื่อเวลามันวุ่นจริงๆมันเอาไม่ได้เลยก็ถอยมันกันดีโดยนั่งสมาธิมันชุ่มซ่านจริงๆมันเอาไม่ไหวก็ถอยมันไปก่อนในเวลานั้นกำลังเราไม่พอมันแล้วจะไปสู้มันทำไมล่ะอยู่มันเป็นปกตินี่มันจะเป็นอะไรมันจะว่าขึ้นหนึ่งมันนั่งรูทีนอีกวันหนึ่งมันเข้าไปจนได้อย่าไปกลัวแต่ว่าอย่าไปทิ้งว่าอะไรก็ช่างมันเกิดนั้นจะทำให้เราเกิดปัญญาทันนั้นไอ้สิ่งที่มันเป็นเนี่ยเราศึกษาที่เมื่อมันจิตสงบแล้วมันเป็นบางครั้งแต่ต่อมามันก็ไม่สงบมันจะเป็นอย่างนั้นคือเรียกว่าสงบเรื่องสมาธินั้นมันสงบแค่นั้นสงบแค่นั้นเรื่องปัญญาพิจารณานี่มันสงบอย่างแท้จริงของมันถ้าว่าอยากจะให้ปัญญามันเกิดขึ้นมาโดยสมบูรณ์ของมันทำเนี่ยแล้วก็บอกจะหาเหตุนี้อารมณ์ของวิปัสสนาคืออะไรเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ปัญญาถึงจะเกิดอารมณ์ของสมถะนั่นคืออะไรเอาอะไรมาทำสมถะมันจึงจะเกิดสงบอย่างอานาปานสติอย่างนี้หรือพุทโธธัมโมทั้งหลายเหล่านี้หลายอย่างเป็นอารมณ์ที่จิตสงบเฉยๆทีนี้เมื่อเราสงบแล้วก็มันมาถึงที่สุดมันแล้วมันก็เพ้อที่หลังอีกสงบแล้วเพ้ออีกแล้วก็ตามมันไปดูทำไมมันเป็นอย่างนี้นะเราจะสังเกตดูว่ามันเรื่องอะไรมันติดกับปัญญาของเราสมถะนี้มันก็เอาไปบางทีมันก็เล่นเรื่องสมาธิกันบางคนก็เป็นบ้าๆบอๆอะไรไปหลายอย่างเดี๋ยวดูเห็นโน่นเห็นนี่ไปสารพัดอย่างแต่มันเห็นด้วยอันนั้นไม่เห็นด้วยปัญญาจะหากว่าไอ้ปัญญาที่จะทนนั่นน่ะทนเนาะปัญญานี่ท่านพูดยาวแต่ละเรื่องอนิจจังอนิจจตาความเป็นของไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นของไม่เป็นตัวตนถ้าไปสุดท้ายที่สุดแล้วเราต้องย้อนมาอยู่ตรงนี้จนที่ว่ามันไม่เที่ยงพิจารณาด้วยมันไม่เที่ยงเนี่ยวันนี้มันสงบนั่งสมาธิมันสงบตามความเป็นจริงออกมันแล้วจะสบายใจใช่ไหมดีใจใช่ไหมนี่มันติดไปอย่างนี้พอมันรู้อันนั้นเป็นอารมณ์ขึ้นมาเรารู้จักให้ที่เรารู้จักกำหนดอันนี้เราจะทำให้เกิดปัญญาแล้วก็พิจารณาอันนี้มันเลยแน่เนาะเตือนมันไว้เนี่ยมันจะรู้จ้ะก็ต่อไปพวกนี้นั่นมันวุ่นวายเยอะเกิน
มันก็ไม่สบายใจเห็นไหมข้อเมื่อวานนี้มันสงบวันนี้มันไม่สงบมันวุ่นวายแล้วก็บอกเข้าไปอย่างนี้อันนี้มันก็ไม่แน่ตัวนี้สำคัญต้องจำเลยนะตัวสำคัญมากที่สุดบางทีก็มันทำทุกวันมันสงบทุกวันแม่ก็ดีใจเบิกบานเรื่อยๆระวังนั่นน่ะระวังนะมันร้อนแล้วก็ไปในห้องจะแคบแล้วมันจะฆ่าแล้วมันกันอีกวันหนึ่งนั่งยังไงมันก็ไม่สงบอีกวันนี้อะไรก็ไม่สงบแย่แล้วเรานะมันเสื่อมเพราะอะไรเนาะคิดวุ่นวายมันเตะให้เราคิดหลายฝันไปตัวอย่าวิ่งไปตามมันเลยอันนี้เราก็จะอันนี้ก็เป็นของไม่แน่เอาสองอย่างนี้นะจับลงตรงนี้นะเมื่อมันจะชอบคุณแม่มันจะรักลูกรักหลานรักคู่รักคนรักใครก็จะมันชอบใจก็อุตส่าห์บอกว่าอันนี้มันไม่แน่ฉันรักเพื่อให้มันรู้ตัวมันนั่นน่ะมันจะไปยึดจนเกินไปถ้ามันมีความเผลอมันเสียดอะไรอารมณ์ต่างๆจนเราเป็นทุกข์แล้วก็จริงๆของเราอันนี้มันไม่แน่ลองจับของมันเนี่ยสองอย่างพบของมันเนี่ยตลอดสายทางเลยนะของมันเนี่ยมีตัวว่าถ้าอันนั้นมันไม่แน่แต่ตัวใหญ่ของนั้นมันจะหมดราคาแล้วอย่างนี้มันจะชวนจิตของเราอย่าไปหมายมั่นมันอย่าไปหมายมั่นมันเราสอนมันทุกเวลาเรื่องมันก็เห็นว่าความพอใจเสียใจจะมาทุกไอ้ความเป็นในแรกมันจะขึ้นเลยไอ้สิ่งที่มันดีใจเกิดขึ้นมาเพื่อไอ้ตัวที่เรามันแน่มันจะเกิดขึ้นมาพร้อมกันเลยอย่างนี้นะนี่จะเป็นวิธีอย่างนี้อันนี้ปัญญาเราจะเกิดมันจะเกิดอันนี้มันไม่แน่อย่างนี้คือมันหายมันไม่แน่เนี่ยเราเรื่องหายไปแล้วอีกสองวันมันโผล่ขึ้นมาอีกมันคือไม่ไม่แน่อย่างนี้เนี่ยทั้งข้างนอกก็ดีทั้งข้างในก็ดีมันจะพบแต่สิ่งที่มันไม่แน่คือมันไม่แน่เราจะเอาอะไรกับมันล่ะของมันจริงในจังใจมันจริงมันจังก็เรื่องกับมันเลยแล้วก็ดูด้วยปัญญาของมันไม่แน่นอนของไม่แน่นอนเมื่อเรื่องของมันไม่แน่นอนอย่างนั้นนะตัวเนี่ยคือจัดไปทำคือมันแน่แล้วเห็นไหมเนี่ยตัวนี้คือมันแน่แล้วแน่ในสิ่งที่มันไม่แน่นั่นแหละคือมันจริงอันนี้จะตาทำเป็นของไม่เที่ยงอะไรมันก็ไม่เที่ยงจริงอย่างนั้นอันนั้นคือมันเที่ยงคือมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้นมันจะกลับเพิ่มมาแค่ที่เดิมของมันนั่นเองเหตุนี้ตรงนี้มันซ่อนกันอยู่อันนี้เป็นเหตุให้คนภาวนาสบายเลยนะรู้เรื่องถึงแม้มันจะมีอยู่กับท่านมันเถอะว่าบอกว่ามันไม่แน่เจอกันมันจะได้เจอกันมันจะได้เจอมันว่าไปที่ไหนแล้วมันอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้จังของไม่เที่ยงถ้าเราไม่เห็นมันก็เป็นทุกข์อันนั้นตายกับพวกสิ่งทั้งหลายมันไม่ใช่ตัวตนเราตัดแต่มันไม่แน่ทีนี้มันไม่แน่บอลไม่แน่เราก็วางมันพอเห็นว่ามันไม่แน่เรามีความรักมากมันไม่แน่หรอกมันจะวางมันมีความเกลียดมากที่สุดพอตัวจะนี่มันก็ไม่แน่แล้วจะวางไอ้ตัวแน่มันทำให้หมดราคาให้วางถ้าหมดราคาแล้วก็วางเตือนใจของเราอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเห็นลองดูก็ได้ที่นี่เมื่อเราเห็นสิ่งที่มันไม่เที่ยงปัญญามันจะเกิดปัญญาเกิดแล้วรู้เรื่องสิ่งทั้งหลายทำไมเกิดเมื่อวานเกิดมันเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วันต่อไปทำไมมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็แสดงของมันอยู่อย่างนี้แล้วก็เกิดปัญญาเราเห็นชัดอันนี้ไปวุ่นวายกับมันเลยมันเป็นของอย่างนั้นตัววังของมันอยู่กับอารมณ์ที่สบายเขาพุทธองค์ของเราท่านก็อยู่กับผู้ดีทั้งหลายแบบนี้แต่ท่านรู้จักมันก่อนที่ไม่รู้จักมันก็วุ่นวายเหมือนกันท่านก็อยู่กับมันไอ้กิเลสที่มันเศร้าหมองอย่างเดียวอันเรื่องที่มันเศร้าหมองมันก็คือให้เราสะอาดเอาลองดูดิ
มันเป็นเหตุให้เราสะอาดก็เพราะสิ่งที่สกปรกอะไรตรงนั้นแหละแต่ที่มันฟุ้งซ่านนั่นแหละถ้าเรารู้มันน่ะมันเป็นเหตุให้เราสงบนะมันไม่อยู่ไกลกันนะมันติดต่อกันอย่างนี้อย่าไปข้ามมันไกลเลยถ้ามันเกิดตรงนี้อยู่ตรงนั้นให้ดูตรงนั้นเนี่ยอย่าไปดูที่อื่นอย่าไปคว้าที่อื่นในดูตรงนั้นแก้ตรงนั้นเห็นมันอยู่ตรงนั้นแต่คนเราชอบเผลอนะเผลอไม่รู้ว่ามันไปแก้ที่อื่นแล้วไม่ไปแก้ที่ต้นตอมันไปแก้ที่ปลายวันนั้นไปแก้ที่ปลายวันนั้นไม่รู้จักอารมณ์อันนี้เรียกว่าเราจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดตรงนี้แก้ปัญหาเฉพาะปัญหาที่มันเกิดมาเฉพาะภายในจิตของเรานั่นน่ะถ้าไม่จนปัญหานี่ปัญหาภายนอกมันไม่จนหรอกมันมีอยู่เสมอของมันแล้วถ้ามันมีอยู่เสมอของมันแล้วน่ะอารมณ์มันกระทบอะไรมันจะแก้เมื่อนั้นเนี่ยมันมีอยู่แล้วคือว่ามันจะไม่ไปคว้าเอาตรงนั้นตรงนี้มาอย่างนี้ก็หน่อยขอไปแค่ถูกยาทั้งนั้นฉันเอาไปที่ไหนเอาไปที่โน่นที่นี่อันนี้มันไม่ยุ่งกันนะพ่อขอปุ๊บเอาให้เลยพ่อไปแค่มันติดมือทุกเวลาแหละอย่างนี้ไอ้ปัญหาที่มันเกิดมาทุกอย่างนี้ก็เรียกว่าปัญหาก็เผลอมันพร้อมกันมาทุกทีไม่ใช่เรามันมาแต่ปัญหาเผลอไม่มาถ้ามีความรู้สึกดีเราพอถึงปัญหาก็เผลอมาที่เดียวไม่ต้องไปคิดแต่มันมาพร้อมกันเลยมาพร้อมกันเลยมันจะเป็นทำนองนั้นอันนี้มันจะถ้าเราจะเรียนวิปัสสนาเนี่ยโดยแยกคายแบบไปนั่งอยู่นะมันจะมีอะไรรู้สึกติดต่อกันจนกว่าที่เรามันไม่ดับนั่นแหละพูดง่ายๆจ้ะอารมณ์อื่นเข้ามาไม่ได้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ใช่นั่นแหละตัวนั้นไม่ต้องบอกไม่ประมาทตรงนี้มันต้องมีสติมีสัมปชัญญะก็คือพูดอยู่สติสัมปชัญญะคือมีจิตรู้อยู่นั่นเองเนี่ยพูดง่ายๆกันเนี่ยอย่างนี้เราจะเห็นมันมันไม่มีแบบเวลามันที่มันจะว่างไอ้จิตใจของเราที่ว่างไม่มีความรู้เนี่ยมันเต็มเปี่ยมของมันเนี่ยถ้าทำเต็มที่มันแล้วมันจะมาทางใต้ทางเหนือจะมาทางล่างมันรู้ถึงมันหมดเนี่ยมันไม่ประมาทเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ประมาทอยู่ในตัวอย่างนี้มันเป็นมันมีสติเต็มเปี่ยมอยู่ใช่หลวงพ่อพูดก็เหมือนกับง่ายแต่ถ้าทำเองยากมากทุกเวลาที่จะให้มีสติตลอดทุกวินาทียากมากมันเป็นเองแล้วพูดถึงเรื่องจนมันเป็นเองของมันพูดถึงมันเป็นเองของมันอย่างสกุลกายของเรานี่นะมันจะเป็นศีรษะก็ใช่มันจะเป็นแขนแล้วยืดเลยแต่มันจะเป็นเท้าออกไปจากมันถ้าเอาเขียนเป็นแตะมันรู้สึกตรงนั้นเห็นไหมมันรวมรุ่นกันทั้งหมดเลยอันนี้สมมติกันเห็นถ้าเรามีสติอยู่มันเป็นอยู่อย่างนั้นสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตมันรวมกันหมดเป็นก้อนเดียวเป็นก้อนเดียวกันแล้วมันก็ยากทำไมมันก็ไม่ยากก็ตัวเรามันยากมันก็ยากนั่นแหละคือมันยากเฉพาะที่เรายังไม่เป็นเห็นไหมอะไรที่เรายังไม่รู้มันก็ยากอะไรที่เราเป็นแล้วรู้แล้วอันนั้นมันก็ง่ายก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอันนี้มันต้องฝึกเอาจากการฝึกละมันฝึกมันมีอุบายฝึกก็เช่นอย่างเราเป็นเด็กเราเรียนหนังสือมันง่ายมันยากนะไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเลยไอ้ครูไปจับไปที่ไปโน่นไปนี่ไม่รู้กี่ปีกี่ชาติทำไปเมื่อเรามันเข้าใจในอันนั้นเลยนะมันจะรู้มันเองมันง่ายขึ้นง่าย
แต่เรามันไม่เหลือวิสัยหรอกมันเหลือวิสัยของมนุษย์ทำสินั่นแหละตรงนี้ล่ะให้ระวังดีๆตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้แหละมันก็ช่างมันคือตรงนี้พอมันเตือนปุ๊บเลยอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาอารมณ์ของวิปัสสนาเอาอันนี้เป็นอารมณ์เพื่อจะให้เกิดปัญญาแต่ในตรงก็มันไม่แน่กับตัวนี้แหละแล้วก็เห็นเนี่ยมันขโมยมันดึงมันดูดไปด้วยอันนี้เราทำจิตของเราก็ให้มันสงบแล้วด้วยสมถะขึ้นจนมันเสื่อมไปบางทีวันมันก็ดีบางวันมันก็ร้ายบางวันมันก็ดีบางวันก็ร้ายบางวันก็ดีบางวันก็ร้ายมันเป็นยังไงเป็นนี่จะได้เรื่องนี้แล้วก็หาทางของเราสิมันจะได้เรื่องยังไงไม่แน่นอนอย่างนี้แต่ความเป็นจริงแล้วก็นึกถึงมันเรื่องปัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องให้เกิดปัญญาให้ละให้วางมันไม่แน่อารมณ์ที่ในจิตใจเราเห็นว่ามันไม่แน่ทุกอย่างเลยถูกแล้วไม่ผิดไม่ผิดเอาตามไปดูสิอะไรมันผิดไม่ผิดแต่ตมาเคยบอกว่าอย่าไปเอาจริงเอาจังก็สิ่งที่มันไม่จริงไม่จังคือเนี่ยบางทีคนพระพุทธองค์ท่านสอนว่าให้คำพูดของนักปราชญ์ต้องไม่ขาดจากอนิจจังคำพูดของมุตุชนเราปราศจากอนิจจังเช่นว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปกรุงเทพไปแน่นอนไม่ตัวที่จะไปแน่อะไรแน่เลยอันนี้มันไม่ใช่คำพูดของนักปราชญ์เรารู้ไหมว่าแต่วันนี้จะถึงพรุ่งนี้มันมีอะไรบ้างไงวะมันเพียงแต่ว่าเราจะคิดว่าจะไปกรุงเทพเท่านั้นหรือเราจะคิดว่าจะไปนั่นเท่านั้นระยะนี้มาเนี่ยเป็นสภาวะที่เราคิดเราเฉยๆเรายังไม่ผ่านมันไปใช่ไหมถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ตอนคืนมาแม่มันปวดท้องหนักตัวเราไม่เจ็บท้องอะไรไปได้มันก็ไปไม่ได้เลยเสียกันเลยมันมีอย่างนี้ที่เรื่องในนี้มันมีคุณค่าหลายในตัวให้จับไว้เรียกทุกเกิดมาเนี่ยมันจะช่วยระบายปัญญาช่วยระบายพยายามทำปัญญามันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นความที่วางปล่อยอารมณ์ที่ชอบใจเมื่อเกิดมันมากระทบก็เห็นว่ามันไม่แน่นี่ทุกอารมณ์เลยอันนี้จะเป็นสุขเกิดขึ้นมาแล้วก็แม้มันสุขใจไม่แน่ปราบมันมาจะเป็นทุกข์เกิดขึ้นมาในใจที่นี่ก็ไม่แน่มันสับเปลี่ยนมันจะถูกทุกอย่างอันที่มาที่บอกว่าตัวอย่างที่เราป่วยเราไปโรงพยาบาลนี่เราจะต้องตั้งใจให้มันถูกตั้งใจมันถูกหายก็เอาไม่หายก็เอาปวดกันนั้นเนี่ยเนาะจะไปทำอะไรได้แต่เราต้องพยายามฝืนทีละน้อยไปทุกวันมีการให้ทานการสมาทานศีลการพิจารณาธรรมะเนี่ยให้พยายามทำเรื่อยๆไอ้คนที่ทำวันเดียวเนี่ยตอนปลายจะทำวันเดียวไม่ได้ทำจะทำไงเป็นวิสัยไปด้วยเป็นปัจจัยไปด้วยในเวลานั้นดีต้องทำสติให้มากอันนี้
อย่าไปคิดว่าฉันทำงานฉันไม่ได้ภาวนาเลยอย่าไปคิดอย่างนั้นสิอย่าไปคิดอย่างนั้นอาจารย์มาเคยบอกให้ลูกศิษย์เขาว่าฉันไม่มีโอกาสว่างไม่ใช่ทั้งหมดไม่มีโอกาสว่างทำไมทำงานค้าขายเมื่อคนยังทำงานอยู่ยังค้าขายอยู่มีเวลาหายใจไหมคือมันข้ามไปนี่เราจะทำแต่อันนั้นทิ้งนะอันนั้นมันคิดผิดไปดิอันนั้นมันคิดผิดไปในความเป็นจริงจับโน่นจับนี่ทำโน่นทำนี่ทั้งใจสติอยู่ทุกขั้นทุกเวลาอันนี้เรื่องการภาวนาทั้งนั้นแหละลองดูก็ได้ไอ้คนที่เป็นก่อนไอ้คนที่มาทำงานจะทำวันตอนเย็นเคยทำนั่งแต่วันที่เป็นนั่งไปไหนไปไม่ไหวอารมณ์มันมากตายเราแก้ปัจจุบันนี้ที่ไปก่อนอะไรควรทำได้เราก็ทำไปซะอะไรทำสักครึ่งแล้วก็ให้เรารู้ตัวของเราอยู่ถึงในระดับนี้เราทำผิดอยู่ก็ยังรู้ว่าอันนี้มันผิดไว้แต่เราทำอยู่แต่ว่ามันผิดจริงก็ให้เรารู้มันไว้อย่าไปทิ้งมันนะอย่าไปทิ้งมันรู้ว่าเราทำผิดอยู่เราก็รู้ความผิดอยู่รู้ว่าทำผิดอยู่ก็รู้สึกอยู่นั่นแต่ว่าเป็นปลาครึ่งนั่นอย่าไปทิ้งมันเลยถึงข่าวมันมีเวลามันมีโอกาสมันจะทำของมันไม่เป็นไม่เคยเห็นเป็นภาวนาที่เรียกว่าเมื่อเวลาทำที่จะทำหมดเมื่ออยู่เป็นปกติการทำงานอะไรต่างๆนี้ไม่มีสติครอบครองพระเจ้าประสงค์ก็เหมือนกันไม่เป็นเลยไม่เป็นถ้าเรามีสติติดต่อกันอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างพยายามเป็นมันเป็นพ่อเขาเหมือนคนที่เราต้องไปขึ้นลงเขาจะทำสติยังไงพวกไหนเป็นพวกไหนมันคนหลายคนนะถ้าคนที่เคยขาดสติมาแล้วจะรับยอมรับความเจ็บปวดและน้ำหนักคือหากว่ามันถึงที่มันจริงๆด้วยไอ้ความเจ็บปวดไม่ได้มีหมดมันไม่รับหมดคุณบางคนหนึ่งที่ว่าเราไปร้องตะโกนไหนรับได้ยินเสียงไอ้คนนั้นรับรู้อยู่เป็นแสดงอาการมือไม่ได้อันนั้นมันรู้อยู่เอาพอสมควรนะในเวลานั้นเนี่ยไอ้เวทนาของเราเนี่ยมันไม่ตามจนตลอดตายหรอกนี่เหมือนกันแต่ว่าเรารู้จักอาการคนภาวนาเวทนาทุกเวทนานี่มันตามไปถึงครึ่งมันจะว่างตรงนั้นจะมีนิสัยรู้แจ้งตัวนี้ละเอียดความละเอียดนั่นให้กำลังใจซะเราจะพูดก็ให้กำลังใจซะส่งมีกำลังใจซะหันกลับเข้ามามันสูงนิดเดียวก็บอกให้กลับได้คนที่เคยทำไอ้คนที่ไม่เคยทำมันไม่รู้เรื่องเลยถ้าคนที่ไม่เคยภาวนาเลยนะคะหลวงพ่อแต่ว่าเขาไปรับเวทนาความที่ใกล้จะตายและทำให้เกิดรู้สึกเกิดความเบื่อต่อร่างกายนี้โดยปัจจุบันนั้นจะเป็นไปได้เป็นได้ไหมแค่ไม่น้อยเบื่อคนที่ไม่เคยทำมันเบื่อเดิมมันเกลียดนะไม่เคยมันเบื่ออย่างพระพุทธเจ้าไม่เคยเบื่ออย่างพระอริยเจ้าที่คนภาวนามานะที่เบื่อมันทอดอะไรมันสั่งเบื่ออย่างคนหนึ่งเบื่อคนนี้ราคาโทสะมันเบื่อเดี๋ยวรังเกียจอย่างไรที่ว่าไม่ไปแล้วฉันเบื่อมันไปบ้านคนนั้นเบื่อน้ำหน้ามันเบื่อไม่จะเห็นหน้ามันเบื่อแบบเนี้ยชื่อมันอันเดียวกัน
อย่างนี้ก็ช่างมันเถอะไอ้คนที่ไม่อบรมใจมันพุ่งพอแล้วตรงนั้นอยากใช่เป็นที่แม่จะเวทนาอะไรใช่เวทนาทำไมหนึ่งเวทนานี่ท่านจะเห็นว่าสักว่าเวทนาท่านที่ว่าสักว่าเวทนาท่านก็เห็นเวทนานั่นแหละท่านจึงว่าสักว่าเวทนาไม่ใช่เวทนามันไม่มีเวทนานี่ก็สักว่าเวทนามันเวทนาอยู่จะเห็นมันเป็นสักว่าเวทนาเท่านั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาสักว่าเป็นเวทนาสักว่า กายสักว่าตัวเวทนาสักว่าตัวสัญญาสักว่าตัวสังขารสักว่าวิญญาณแต่ความจริงมันมีแต่เป็นมีแต่เพียงว่าสักว่าอันนี้ต้องเป็นกำหนดให้เจริญให้เราปล่อยสักว่ามันก็เข้าไปรู้อนิจจังเหมือนกันเลยบังคับให้เราปล่อยให้เราเห็นบารมีเมื่อบารมีนี่แปลว่าคุณทำมันยอดยิ่งแต่ละบุคคลที่ได้สร้างมาสร้างสมบูรณ์มาทานะบารมีทานะอุปบารมีทานะปรมัตถบารมีเป็นทีระบารมีทีระอุปบารมีทีระปรมัตถบารมีการทานขั้นสองอุปบารมีเข้าคิดเข้าไปตรงนั้นปรมัตถบารมีเป็นต้นขั้นที่สามนี่เป็นบารมีที่สุดของการทานมีสามด้วยอำนาจของจิตใจของเราบารมีเป็นแปลว่าคุณธรรมมันยอดยิ่งแต่ว่าคนจะไม่มีโอกาสได้คุณธรรมจากพระอริยะพระอริยะก็มาจากคนแล้วพระอริยะก็มาจากปุถุชนนี่แหละปุถุชนที่ปฏิบัติไปได้เร็วที่ปฏิบัติแล้วเห็นผลคืออย่างนี้ปฏิบัติแล้วไม่เห็นผลเลยรู้สึกว่าไม่มีบารมีแล้วยิ่งไปทำยิ่งไปคิดให้มันมีบารมีเลยเคยอ่านที่ประวัตินางวิสาขาไหมตอนไหนประจำเคยนางวิสาขาเนี่ยหยิบประวัตินางวิสาขามาอ่านเลยนางวิสาขานั่นเป็นพระโสดาบันที่ไม่กำหนดภพชาติเลยนะยังจิตอารมณ์อย่างนี้สนุกสนานยังอยู่นะแต่จิตเป็นกุศลจิตเป็นกุศลหลายโดยที่ถ้ายังมีสมบัติหลายแต่ก็ไม่ห่วงสมบัติเอาสมบัติทำบุญให้ทานยังร้องเพลงอยู่นะยังขับร้องอยู่นะสนุกสนานอยู่แต่ก็ยึดเป็นกุศลจิตเอาที่กุศลมันไม่มีเป็นบุญกุศลทั้งนั้นท่านคงมีคู่ครองมีลูกหลายคนเท่าไหร่20 คนนะทำไมบารมีที่สร้างสมนะต้องเข้าใจว่าสร้างมามันไม่ผลไม่เห็นผลทำไมถึงคิดอย่างนี้ก็ปฏิบัติแล้วบางครั้งจิตไม่สงบ
ของเขาอันนี้มันจะให้เขาของเขาจะไปแย่งเขาทำไมล่ะมันน้อยมันคิดผิดเนี่ยคิดไม่ถูกนะคนมันเป็นอารมณ์อย่างนี้เนี่ยเมื่อเราพยายามแก้ด้วยปัญญาของเราเรื่องนี้พยายามไปดึงจิตของเราให้มีกำลังขึ้นมาก็มองดูพวกสิ่งเด่นนี้มองดูโน้นสิ่งเด่นเนี่ยยังไงก็ใครดีใครชอบพวกสิ่งเด่นมั้งมันจะไปเทียบสูงกันไปดีมันใจจะขาดเลยเราย้อนหลังไปมองดูดีมองดูที่ว่าให้ใจเรามีกำลังเนี่ยอย่างน้อยเราก็จะมีอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์ทำมาให้กินในสะดวกไอ้คนที่มันเกิดมามันเป็นโรคอัมพาตตั้งแต่วันมันเกิดมาเนี่ยนอนเอาเราไปวัดเลยสิเห็นไหมเราก็ดีกว่านั่นแหละเราไปวัดคนที่สูงกว่าเราเนี่ยเราก็น้อยคนตายเรื่อยไปละล้มเรื่อยไปละเราจะไปคิดอย่างนั้นดีอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นไปเราภาวนาทำไปเลยน้องมองดูคนที่มันต่ำกว่าเราสิใจเราจะมีกำลังขึ้นอย่าไปมองนู่นปลายนี่หัวแถวเลยเราก็น้อยเท่านั้นมันจะไปไหวเลยไปคิดอย่างนั้นนี่คือไม่รู้จักไม่ให้กำลังใจของเจ้าของคนหนึ่งมันบอกว่าเกิดมามันเป็นโลกเลื่อนแม้จะนอนกับเพื่อนมันก็นอนไม่ได้จะกินกับเพื่อนมันก็กินไม่ได้จะไปนั่งกับเพื่อนมันก็ไปนั่งไม่ได้ไอ้ความปรารถนาของมันก็ไม่ปรารถนาเอาอะไรมากแหมฉันเกิดมาให้มันอยู่กับเพื่อนได้ก็เอาแล้วไม่ต้องเอามากเลยเนาะให้อยู่กับเพื่อนได้ให้กินกับเพื่อนได้นอนกับเพื่อนได้เท่านั้นเพื่อนไม่ต้องเกลียดเท่านั้นก็พอแล้วเนี่ยเท่านั้นก็พอแล้วไอ้คนนั้นเนี่ยแต่คนที่ไม่เป็นเพื่อนมันไม่ปรารถนาอย่างนั้นมันเอาสูงไปเรื่อยๆไม่ต้องวัดจะหาที่ต่ำวัดรู้จักไอ้คนที่ไม่เป็นโรคเลื่อนคนที่มีอวัยวะสมบูรณ์บริบูรณ์มันไม่คิดอย่างนั้นอีกคิดไปสูงกว่านั้นอีกทะเยอทะยานอยากได้สูงยิ่งขึ้นไปกว่านั้นอย่าไปเชื่อเห็นมันดิไม่แค่ไหนก็แค่นั้นนะแค่นั้นตายก่อนแล้วก็ไม่ได้อะไรเนี่ยแล้วชาติหน้าก็ต้องกลับมาอีกก็รู้สึกว่ามันกลัวทำไมด้วยจึงจะรู้จักว่ามันจะกลับมามันจะไม่กลับคนที่คิดอย่างนี้จะมีกี่คนคนที่ไม่เคยคิดมีกี่คนไหมดูนี่พออันนี้เราหาทางออกแล้วถ้าหากเราลงอยู่ในโลกโลกนะมันจะมีแต่ความที่มันจะดันเราตรงนั้นนะไม่มีใครเอาเข็มไปแย่มันก็ฟี๊ดออกตรงนั้นเลยไม่มีที่จะไปเบื้องหน้าอยู่แล้ว
เป็นทุกข์ได้หรอเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ทุกข์ไหมทุกข์อะไรทุกข์หมดเลยยกอารมณ์นี้เป็นทุกข์ชาติทุกข์เวลาที่ทุกข์มรณะทุกข์มันทุกข์อาตมาที่ให้โยมก็สวดทุกวันก่อนนั่นสวดที่เนี่ยให้มันไกลมาฟังเนี่ยมันมีนิสัยรู้ว่าทุกอย่างสวดอยู่นี่แหละอยู่ที่เขาสวดทุกวันญาติโยมทั้งหลายมาแต่มาฟังคนที่ไม่เคยฟังก็ได้ฟังบางคนมีนิสัยนะถ้าได้ฟังสวดตัวนี้บางคนเนี่ยกลับเข้ามานะเร็วดูกันเอาไปพิจารณาหนูก็ได้แต่หลวงพ่อเมื่อปีที่แล้วที่มาแล้วทำให้เอาอาการ32ฟังครั้งแรกรู้สึกเพราะมากเพราะแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เคยทราบถึงคุณของพระพุทธองค์ได้ทราบถึงเท่าที่ฟังที่วัดหนองตอกคนแล้วรู้สึกสวดครั้งแรกกลับไปสวดที่บ้านเลยน้ำตาไหลเลยค่ะว่าแล้วพระพุทธองค์มีคุณเหลือเกินคือตอนที่รับฟังเหมือนกับที่หลวงพ่อว่าคือมันได้ซึ้งเข้ากับตอนที่พอเราทราบจากบทสวดมนต์อันนี้แล้วรู้สึกมีความซาบซึ้งต่อพระพุทธองค์มากเป็นประโยชน์เนี่ยนั่งรถไฟกลับไปได้ยินเสียงสวดเพราะจากมันติดอยู่ในมันรับทั้งปีเลยค่ะหลวงพ่อแล้วหนูก็ไปตรวจพอพรรษานี้ก็ตลอดพรรษาทำวัดเช้าเย็นตอนนี้ก็ตรวจได้แต่ไม่เรียนกันคือศาสนาเดียวกันคือความที่มันถูกต้องเดียวกันอย่างพุทธศาสนาจะนี้ที่มีพระพุทธเจ้าให้ไปสดับพิจารณาและตรัสรู้ว่ามียุทธมาปฏิบัติเดียวกับศาสนาพุทธถ้าพุทธไปเห็นอย่างนี้มันก็เป็นพุทธในตัวมันอยู่แล้วไม่ใครที่ไหนแต่คือสิ่งที่มันถูกต้องใครไปทำมันก็ถูกต้องฝรั่งมาทำก็ถูกต้องคนจีนมาทำก็ถูกต้องสิ่งที่มันถูกต้องอยู่แล้วอันนั้นแหละคือพุทธศาสนาคือศาสนาอยู่แล้วไม่เรียกทุกคนแต่มันต่างกันต่างโดยชื่อกันดีก็จะดีใจกันเป็นถ้าคิดไปถึงที่สุดมันไม่ลุ่มหลงมันก็ต้องไปอย่างนี้คนจะไปในทางที่ถูกต้องก็เป็นในความเป็นจริงก็มันก็ไม่มีอะไรสภาวะร่างกายนี้มันคิดแล้วก็เลยว่ามันจะมาสร้างประโยชน์ในปัจจุบันนี้เท่านั้นตอนนั้นในสรีระอันนั้นมันจะมีอะไรอยู่เป็นคุณค่าอะไรกันหมดที่เดียวเปลี่ยนไม่ตัวเพื่อเป็นนักสอนเป็นที่ระลึกอันนี้พ่อแล้วนะเป็นแม่แล้วนะเป็นอาจารย์แล้วนะเพราะนั่นแหละให้เกิดกำลังใจขึ้นมาอาจารย์เหมือนว่าที่จะระลึกถึงที่จะคิดดูภาวนาที่เป็นจิตสงบให้มันสงบแล้วแต่ถ้าคิดเนี่ยมันจะใช้เรื่องมันสงบการภาวนานี่คือเราทำสงบแล้วคือจะต้องมีจิตขึ้นมาเดี๋ยวการพิจารณาทั้งวันเดียวกันปฏิบัติการปฏิบัติมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในปฏิบัติมันจะรู้เองมันจะเห็นเองมันจะชัดไปโดยตรงนี้ถ้าเรียนรู้เฉยๆสิ่งมันก็เฉยๆมันไม่ไปจะเรียนทำอย่างสมาธิคนอย่างสมาธิมีที่แล้วก็ได้ทำแล้วก็มีแต่ว่ามันเป็นอย่างไรขนาดไหนอะไรมันไม่ได้เรียนยาก